สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้ก็ได้เมนูก้อยเนื้อจ้าหรือซ่าแบบซุปแซ่บๆมาฝากจ้ากินกับข้าวเหนียวพักกับกะมะเขือจ้ามะแตงถั่วพูอันนี้กินซุปเด้อจ้าใส่กับข้าวเหนียวมาแซ่บๆน้ำกันจ้าถนัดข้างซ้ายนี่จ้าแบบนี่เลยเหมาะก้อยสุกกับผักหลายๆเพื่อพี่เพื่อน้องจ้าคำนึงอืมมะแตงมะเขือถั่วพูเนี่ยจ้าพักกับมากินน้ำกันเลยจ้าถึงเอาเข้าเนาะถั่วพูเนี่ยแซ่บเข้ากันเรียงแซ่บจ้าไม่ได้กินโดนละมันข้าวเหนียวไปป้านนึงแล้วจ้านี่จ้าใส่
ค่อยสุกเนาะหั่นเป็นชิ้นอืมฝูงบินตำเหมาะขนาดจ้ะว่าได้กินโดนเนาะเหลือน้อยหนึ่งจ้ะยิ้มกินกับข้าวยิ้มเหรอจ้าบัดเนี่ยมะเขือกะกรอบมะแตงกะหวานเม็ดน้อยจ้ะแซ่บเวลาการบะแตงเม็ดน้อยๆนี่จะแซ่บมื้อนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะจ้ามื้อหน้าพ่อกันไหมจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า